สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thai with Grace นะคะวันนี้ Grace พาทุกคนมาเที่ยวอีกแล้วค่ะที่นี่คือบางกระเจ้าเป็นที่ที่อยู่ใกล้กรุงเทพมากๆเลยคนไทยเรียกว่าที่นี่เปรียบเสมือนกับปอดของกรุงเทพนั่นเองค่ะเหตุผลที่ที่นี่ถูกเรียกว่าปอดของกรุงเทพก็เพราะว่าเห็นไหมคะมีต้นไม้มีน้ำแล้วก็มีทุกอย่างที่กรุงเทพไม่มีค่ะที่นี่เป็นธรรมชาติสุดๆเลยค่ะแล้วก็อยู่ใกล้กรุงเทพมากๆมีวิธีมาหลายวิธีนะคะขับรถมาเองก็ได้หรือว่านั่งเรือข้ามฟากมาจากฝั่งกรุงเทพก็ได้อย่างเช่นเกรซเมื่อคืนนั่งเรือข้ามมาสนุกดีค่ะจุดเด่นของที่นี่คือกิจกรรมที่เกี่ยวกับธรรมชาติที่สามารถทำได้อย่างเช่นมีหอดูนกแล้วก็มีพิพิธภัณฑ์ปลากัดแล้วก็มีสวนสาธารณะที่สามารถเข้ามาแล้วก็ผ่อนคลายได้แต่ว่าที่สำคัญที่สุดอันดับหนึ่งก็คือเราสามารถไปทุกที่ได้ด้วยจักรยานค่ะเพราะว่ามีเส้นทางปั่นจักรยานเพียบเลยค่ะจุดที่เกรซยืนอยู่ตรงนี้ก็คือสวนสาธารณะศรีนครเขื่อนขันซึ่งเป็นพื้นที่สีเขียวจุดเล็กๆในคุ้งบางกระเจ้านี้ที่ใหญ่มากเลยนะคะมีบึงอยู่ตรงกลางแล้วก็มีพื้นที่ให้ขับจักรยานวนรอบๆค่ะสิ่งที่อยากจะแนะนำก็คืออย่าอยู่แต่ตรงถนนใหญ่นะคะให้ขับเข้ามาในซอยเล็กๆอย่างเช่นตอนนี้เกรซอยู่ในซอยเล็กๆใช่ไหมคะแล้วก็จะเห็นสองข้างทางมีต้นไม้มีคลองแล้วก็มีบ้านตามทางเป็นสิ่งพิเศษที่ไม่สามารถเห็นได้ในกรุงเทพคุ้งบางกระเจ้านะคะเป็นสถานที่ที่พิเศษมากเลยเพราะว่าที่นี่ไม่ใช่มีแค่นักท่องเที่ยวแบบฝรั่งมาเที่ยวนะคะแต่ว่ามีคนไทยมาเที่ยวด้วยแล้วก็ที่สำคัญคือไม่ใช่แค่เป็นที่เที่ยวของฝรั่งแต่ว่าเป็นที่อยู่ของคนไทยคนไทยท้องถิ่นอยู่ที่นี่จริงๆมีคนทำมาหากินที่นี่มีคนทำสวนแล้วก็มีคนที่อยู่มาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายทวดของเขาแล้วค่ะแล้วก็ยังใช้ชีวิตอยู่ที่นี่
ตามมาเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปจอดจักรยานก่อน bicycle parking คุงบางกระเจ้ามีร้านกาแฟต่างๆ แล้วก็ร้านอาหารเยอะมากเลยนะคะ เห็นฝั่งนู้นไหมคะ ถ้าเราข้ามแม่น้ำไปฝั่งนู้นเรียกว่าฝั่งกรุงเทพนะคะ เพราะว่าตรงนั้นเป็นกรุงเทพ เป็นเมืองที่เกรซอยู่ แต่ว่าฝั่งนี้ไม่ถือว่าเป็นกรุงเทพ ทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์จะมีตลาดนะคะ ตลาดชื่อว่าตลาดน้ำบางน้ำพึ่งไม่ต้องนั่งเรือนะคะ ก็เป็นตลาดน้ำแต่ว่าเดินได้ปกติ ไม่ได้ใหญ่มากนะ แต่ว่ามีของทุกอย่างที่อยากกินแบบวันนี้เกรซมากินขนมจีนแล้วก็ซื้อนี่เรียกว่าห่อหมกค่ะห่อหมกก็มีหลายแบบห่อหมกปลาห่อหมกกุ้งแต่ที่เกรซซื้อมายังร้อนๆอยู่เลยค่ะคือห่อหมกไข่แมงดาเดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะแมงดาภาษาอังกฤษคือ horseshoe crab นะคะมันเป็นเหมือนกับสัตว์ที่เหมือนกับอยู่ในยุคไดโนเสาร์นิดนึงเราจะไปดูนะคะว่าอร่อยไหมเห็นไหมควันขึ้นยังร้อนๆอยู่เลยอร่อยค่ะ ชอบเป็นคนชอบกินห่อหมกอยู่แล้วร้านกาแฟที่มีชื่อเสียงอีกที่หนึ่งของคุ้งบางกระเจ้าก็คือ Bangkok Tree House นะคะซึ่งไม่ใช่แค่เป็นร้านกาแฟแต่ว่าเป็นที่พักอาศัยได้ก็คือเป็นโรงแรมค่ะบรรยากาศก็สวยดีค่ะแล้วก็ติดกับแม่น้ำด้วยเห็นไหมนี่นะเมืองไทยเมื่อกี้ก็นั่งเรือข้ามฝั่งมาตอนนี้เกรซอยู่ฝั่งกรุงเทพนะคะถึงเวลากลับบ้านแล้วค่ะเป็นทริปที่สนุกมากเลยเป็นทริปสั้นๆสำหรับคนที่อยากจะมานอนอาจจะ2 คืน 1 คืนหรือว่าไปเช้าเย็นกลับก็ได้สนุกดีค่ะมีร้านกาแฟสวยๆเยอะมีที่ปั่นจักรยานแล้วก็ยังเป็นพื้นที่สีเขียวๆที่ใกล้กรุงเทพที่สุดค่ะลองมาเที่ยวกันดูนะคะบ๊ายบาย